สวัสดีครับวันนี้เราก็มีข้อคิดดีๆมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก่อนจากโลกนี้ไปพ่อวัยชราได้มอบนาฬิกาเรือนเก่าอายุ200 ปีให้ลูกไปขายเรื่องราวดีๆเป็นข้อคิดเตือนสติที่อยากให้ลูกๆทุกคนได้ฟังแล้วคุณจะเข้าใจความรักของพ่อแม่มากยิ่งขึ้นและในเรื่องนี้นะครับยังมีข้อคิดและสติสอนใจเอาไว้ด้วยสละเวลาฟังเพียงไม่กี่นาทีและคุณจะไม่รู้สึกผิดหวังเลยที่ได้ฟังพ่อชราคนหนึ่งก่อนเสียชีวิตเขาได้บอกกับลูกชายว่านี่คือนาฬิกาเรือนเก่าของปู่ของปู่ของปู่ของเจ้าที่ตกทอดมายาวนานอายุของมันไม่ต่ำกว่า200 ปีเลยทีเดียวและมันกำลังจะตกทอดไปสู่ลูกของพ่อคนนี้แต่ก่อนที่ข้าจะให้มันแก่เจ้าจงไปที่ร้านนาฬิกาต้นถนนและบอกกับเจ้าของร้านคนหนุ่มนั้นว่าฉันอยากขายนาฬิกาเรือนนี้และจงดูสิว่าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่ลูกชายออกไปแล้วกลับมาบอกพ่อว่าเขาจ่าย$5เท่านั้นเพราะมันเก่าแล้วพ่อชราจึงบอกกับลูกอีกว่าเจ้าจงไปที่ร้านขายของเก่าและลองเสนอขายนาฬิกานี้ให้แก่เขาดูลูกชายหายไปสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาบอกพ่อว่าเขาให้$5,000ผู้เป็นพ่อจึงบอกลูกว่าเจ้าจงไปที่พิพิธภัณฑ์และเสนอขายนาฬิกาเรือนนี้ให้แก่พวกเขาดูเขาหายไปนานเลยแล้วก็กลับมาบอกว่าพวกเขาได้ตามผู้เชี่ยวชาญมาประเมินและเสนอราคาให้ลูก$1,000,000แลกกับของชิ้นนี้ผู้เป็นพ่อจึงกล่าวกับลูกชายว่าหวังว่านี่จะทำให้เจ้าได้เรียนรู้ว่าสถานที่ที่ถูกต้องจะประเมินค่าของเจ้าอย่างถูกต้องดังนั้นเจ้าอย่าได้วางตัวเจ้าผิดที่ผิดทางแล้วโมโหโทโสว่าคนอื่นไม่ให้เกียรติเจ้าคนที่รู้ค่าของเจ้าเท่านั้นที่จะให้เกียรติเจ้าดังนั้นอย่าอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับเจ้าก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ